ขับลูกใหญ่ คือ เนื้อ เดี๋ยว แน่น ลูกเท่าแขนแล้วนะ ใช่ลูกใหญ่เนื้อแน่นดูดิขุดหนักอันนี้ขุดหนักอะ ใหญ่มาก ประมาณเกือบ20 โลนะเนี่ย จริง เฮ้ยใครอยากได้พันธุ์มาจัดเลย ลองลองเทียบแขนมิวดิเอามือมาเทียบ เดี๋ยว อันนี้คือแขน ใหญ่กว่าแขนเรา ใหญ่มาก ใครอยากได้พันธุ์ไปปลูกนะครับ มาจัดได้เลยจริงๆผมปลูกไว้ไล่ต้นนุ้ยมาบานจัดสั้นที่มีพื้นที่ไม่หมากก็สามารถปลูกได้นะแค่แบบผมก็ไม่ได้ดูได้เลย ปุ๋ยไม่เคยใส่ขุดดินแล้วก็กลบตึงกระรอมันเป็นลูกเนี่ยดูดิได้กินแล้ว ใหญ่มาก มันเป็น2 รอบแล้วนะพี่ได้กิน2 รอบแล้วใครชอบกินนั่นปลูกได้เลย ดูแลง่ายดูดีโคตรหนักครับพี่หนักมาก ไปละใครอยากเอาน้อมาเอาที่บางเส้น